อ๋อสวัสดีนะครับวันนี้ก็อยู่กันที่ช่องภูมิภาเพื่อนกันอีกเช่นเคยนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวเราจะลองใช้ตัวนี้ไป PVP กันนะแต่ก่อนจะไปละเราไปแจ้งตัวให้ท่านผู้ชมกันก่อนนะครับสำหรับคนแรกนี่ก็ชื่อตามนี้นะที่ขอตัวตามไว้เป็นตัวฟาร์มเงินตัวใหม่นะครับก็ส่งให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็จะมีอีกหนึ่งท่านอันนี้ส่งไม่ได้นะครับลองพิมพ์แบบตัวใหญ่ทั้งหมดไม่ได้แนมมาลองตัวใหญ่แล้วก็ตัวเล็กทั้งหมดก็ยังส่งไม่ได้อีกนะครับก็เดี๋ยวเรามาลองอีกท่านหนึ่งละกันเป็นตัวเล็กทั้งหมดนะทุกคนแต่คราวนี้ส่งไม่ได้ก็จะไว้ก่อนละกันถ้ายังไงก็พิมพ์ชื่อตัวละครเข้ามาใหม่ก็เอาเป็นว่าส่งชื่อมาใหม่ละกันชื่อนี้มันส่งตัวให้ไม่ได้นะ